สารีปุตตสูตรว่าด้วยการดับภพเป็นนิพพานครั้งนั้นแลท่านพระอานนท์ได้เข้าไปหาท่านพระสารีบุตรถึงที่อยู่ได้ปราศัยกับท่านพระสารีบุตรครั้นผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งครั้นแล้วได้ถามท่านพระสารีบุตรว่าดูกระท่านสารีบุตรผู้มีอายุตนไม่พึงมีความสำคัญในปัทวีธาตุว่าเป็นปัทวีธาตุเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในอาโปธาตุว่าเป็นอาโปธาตุเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในเตโชธาตุว่าเป็นเตโชธาตุเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในวายโยธาตุว่าเป็นวายโยธาตุเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในอากาสานัญจายตนะฌานว่าเป็นอากาสานัญจายตนะฌานเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในวิญญาณัญจายตนะฌานว่าเป็นวิญญาณัญจายตนะฌานเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในอากิญจัญญายตนะฌานว่าเป็นอากิญจัญญายตนะฌานเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานว่าเป็นเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในโลกนี้ว่าเป็นโลกนี้เป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในโลกหน้าว่าเป็นโลกหน้าเป็นอารมณ์ก็แต่ว่าพึงเป็นผู้มีสัญญาการได้สมาธิเห็นปานนั้นพึงมีแก่ภิกษุหรือหนอท่านพระสารีบุตรกล่าวว่าดูกระท่านอานนท์ตนไม่พึงมีความสำคัญในปัทวีธาตุว่าเป็นปัทวีธาตุเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในอาโปธาตุว่าเป็นอาโปธาตุเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในเตโชธาตุว่าเป็นเตโชธาตุเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในวายโยธาตุว่าเป็นวายโยธาตุเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในอากาสานัญจายตนะฌานว่าเป็นอากาสานัญจายตนะฌานเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในวิญญาณัญจายตนะฌานว่าเป็นวิญญาณัญจายตนะฌานเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในอากิญจัญญายตนะฌานว่าเป็นอากิญจัญญายตนะฌานเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานว่าเป็นเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในโลกนี้ว่าเป็นโลกนี้เป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในโลกหน้าว่าเป็นโลกหน้าเป็นอารมณ์ก็แต่ว่าพึงเป็นผู้มีสัญญาการได้สมาธิเห็นปานนั้นพึงมีแก่ภิกษุดูกระท่านสารีบุตรตนไม่พึงมีความสำคัญในปัทวีธาตุว่าเป็นปัทวีธาตุเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในอาโปธาตุว่าเป็นอาโปธาตุเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในเตโชธาตุว่าเป็นเตโชธาตุเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในวายโยธาตุว่าเป็นวายโยธาตุเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในอากาสานัญจายตนะฌานว่าเป็นอากาสานัญจายตนะฌานเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในวิญญาณัญจายตนะฌานว่าเป็นวิญญาณัญจายตนะฌานเป็นอารมณ์
ไม่พึงมีความสำคัญในอากินจัญญายตนะฌานว่าเป็นอากินจัญญายตนะฌานเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานว่าเป็นเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในโลกนี้ว่าเป็นโลกนี้เป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในโลกหน้าว่าเป็นโลกหน้าเป็นอารมณ์ก็แต่ว่าพึงเป็นผู้มีสัญญาก็การได้สมาธิเห็นปานนั้นพึงมีแก่ภิกษุได้อย่างไรดูกระท่านอานนท์สมัยหนึ่งผมอยู่ณป่าอันธวันใกล้พระนครสาวัตถีนี้แหละณที่นั้นผมเข้าสมาธิโดยประการที่ผมไม่ได้มีความสำคัญในปฐวีธาตุว่าเป็นปฐวีธาตุเป็นอารมณ์เลยมิได้มีความสำคัญในอาโปธาตุว่าเป็นอาโปธาตุเป็นอารมณ์มิได้มีความสำคัญในเตโชธาตุว่าเป็นเตโชธาตุเป็นอารมณ์มิได้มีความสำคัญในวายโยธาตุว่าเป็นวายโยธาตุเป็นอารมณ์มิได้มีความสำคัญในอากาสานัญจายตนะฌานว่าเป็นอากาสานัญจายตนะฌานเป็นอารมณ์มิได้มีความสำคัญในวิญญาณัญจายตนะฌานว่าเป็นวิญญาณัญจายตนะฌานเป็นอารมณ์มิได้มีความสำคัญในอากินจัญญายตนะฌานว่าเป็นอากินจัญญายตนะฌานเป็นอารมณ์มิได้มีความสำคัญในเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานว่าเป็นเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานเป็นอารมณ์มิได้มีความสำคัญในโลกนี้ว่าเป็นโลกนี้เป็นอารมณ์มิได้มีความสำคัญในโลกหน้าว่าเป็นโลกหน้าเป็นอารมณ์ก็แต่ว่าผมเป็นผู้มีสัญญาก็ในสมัยนั้นท่านพระสารีบุตรเป็นผู้มีสัญญาอย่างไรดูกระท่านผู้มีอายุสัญญาอย่างหนึ่งย่อมเกิดขึ้นแก่ผมว่าการดับภพเป็นนิพพานการดับภพเป็นนิพพานดังนี้แลสัญญาอย่างหนึ่งย่อมดับไปดูกระท่านผู้มีอายุเมื่อไฟมีเชื้อกำลังไหม้อยู่เปลวอย่างหนึ่งย่อมเกิดขึ้นเปลวอย่างหนึ่งย่อมดับไปแม้ฉันใดดูกระท่านผู้มีอายุสัญญาอย่างหนึ่งย่อมเกิดขึ้นแก่ผมว่าการดับภพเป็นนิพพานการดับภพเป็นนิพพานดังนี้สัญญาอย่างหนึ่งย่อมดับไปฉันนั้นเหมือนกันแลดูกระท่านผู้มีอายุก็แลในสมัยนั้นผมได้มีสัญญาว่าการดับภพเป็นนิพพานดังนี้จบสารีปุตตสูตร